ติประจำใจ4ข้อเพื่อการมีสุขภาพดีอาจารย์อิเคดะเสนอแนวทาง4ข้อเพื่อการมีสุขภาพดีตามมุมมองของพุทธธรรมและความศรัทธาข้าพเจ้าอยากคุยเรื่องสุขภาพกับทุกท่านสักเล็กน้อยครั้งหนึ่งขณะที่กำลังสนทนากับสมาชิกแผนกแพทย์คันไซและกลุ่มพยาบาลฝ่ายยุวชนหญิงข้าพเจ้าได้เสนอคติประจำใจเพื่อการมีสุขภาพดี4ข้อซึ่งเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวที่ข้าพเจ้าบอกกับบรรดาสมาชิกตามมุมมองของพุทธธรรมและความศรัทธาอย่างไรก็ตามคณะแพทย์และพยาบาลที่ข้าพเจ้าได้สนทนาด้วยมีความเห็นตรงกันว่าคำแนะนำของข้าพเจ้าถูกต้องตามหลักการแพทย์คติประจำใจ4ข้อได้แก่ 1. ทำวัดอย่างมีชีวิตชีวา 2. ดำเนินชีวิตอย่างสมดุลและมีประสิทธิภาพ 3. สร้างประโยชน์สุขแก่ผู้อื่น 4. รับประทานอย่างชาญฉลาดหากว่ากันตามหลักการแพทย์แล้วมักกล่าวกันว่าปัจจัยต่างๆเช่นการรับประทานอาหารการออกกำลังกายการนอนหลับพักผ่อนและการคลายความเครียดเป็นปัจจัยพื้นฐานของการมีสุขภาพดีและองค์ประกอบพื้นฐานทั้งหมดนั้นก็มีอยู่ในคติประจำใจ4ข้อที่ข้าพเจ้ากล่าวไว้ 1. ทำวัดอย่างมีชีวิตชีวาหากทำวัดและสวดไดโมคุอย่างเฉื่อยชาหรือไม่ตั้งใจร่างกายก็จะเฉื่อยชาไปด้วยหลายท่านอาจเคยเป็นเช่นนี้บุญวาสนาและบุญกุศลที่ได้รับจากการสวดมนต์อย่างเข้มแข็งมีมากมายนับไม่ถ้วนร่างกายจิตใจและความนึกคิดจะเริ่มแสดงศักยภาพแฝงอันไม่มีขอบเขตออกมายิ่งไปกว่านั้นในมุมมองของทางการแพทย์การนั่งตัวตรงและหายใจลึกๆยังมีผลอย่างยิ่งต่อสุขภาพด้วยการเพิ่มสมรรถภาพการหายใจและช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตดีสมาชิกแผนกแพทย์ท่านหนึ่งยังกล่าวว่าการใช้เสียงเป็นการคลายเครียดที่สำคัญวิธีหนึ่งเมื่อใดที่คนหยุดใช้เสียงพวกเขาจะแก่เร็วขึ้นการนั่งอย่างถูกวิธีพร้อมทั้งประนมมือขณะทำวัดและสวดนำเมียวโฮเรเงเคียวเป็นการกระทำที่เคร่งขรึมและมีความหมายที่สุดในทุกแง่มุมสอดคล้องกับกฎพื้นฐานที่ควบคุมสกลจักรวาลร่างกายและจิตใจของเราแต่ละคนซึ่งเป็นจักรวาลเล็กจะสอดคล้องและหลอมรวมเข้ากับจังหวะพื้นฐานของสกลจักรวาลอันเป็นจักรวาลใหญ่วันแล้ววันเล่าเราจะอ่อนเยาว์ขึ้นนี่คือพื้นฐานข้อแรกของการมีสุขภาพดีและอายุยืน 2. ดำเนินชีวิตอย่างสมดุลและมีประสิทธิภาพการนอนหลับอย่างเพียงพอเป็นพื้นฐานสำคัญอีกประการหนึ่งของการมีสุขภาพดีการนอนไม่พอก็เหมือนการปล่อยให้รถยนต์เดินเครื่องไม่หยุดสุดท้ายก็จะใช้งานไม่ได้หรือพังเสียหายอาจารย์โทดะเคยกล่าวว่าหากนอนก่อนเที่ยงคืนจะหลับลึกกว่านอนหลังเที่ยงคืนถึง2 เท่าดังนั้นจึงควรเข้านอนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เรื่องนี้ก็มีการรับรองทางการแพทย์ขอให้บริหารเวลาอย่างชาญฉลาดตลอดจนพยายามทำวัดให้เร็วขึ้นและเข้านอนแต่หัวค่ำนั่นจะทำให้ท่านเริ่มต้นเช้าวันใหม่อย่างสดชื่นการใช้ปัญญาและการควบคุมตนเองให้ปฏิบัติตามนี้ได้จะเป็นผลดีต่อสุขภาพการติดอยู่กับวงจรการใช้ชีวิตจนดึกดื่นซึ่งทำลายสุขภาพไม่ว่าจะเนื่องด้วยกิจวัตรประจำวันหรือความเคยชินแล้วนอนตื่นสายและตื่นขึ้นมาโดยไม่รู้สึกสดชื่นย่อมมิใช่การใช้ความศรัทธาในการดำเนินชีวิตประจำวันที่ถูกต้องแม้แต่น้อยเร็วๆนี้มีการให้ความสนใจกับประโยชน์ของการงีบหลับซึ่งเป็นการงีบช่วงสั้นๆประมาณ 5-10 นาทีซึ่งทำให้สุขภาพดีขึ้นและการทำงานมีประสิทธิภาพสิ่งสำคัญอยู่ที่การใช้เวลาพักผ่อนระหว่างวันให้เป็นประโยชน์เพื่อที่ท่านจะสามารถดูแลสุขภาพของตนได้ 3. สร้างประโยชน์สุขแก่ผู้อื่นแน่นอนว่าการเคลื่อนไหวร่างกายคือปัจจัยสำคัญในการเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงยิ่งไปกว่านั้นการเคลื่อนไหวในรูปของความพยายาม
ที่อุทิศเพื่อการเผยแผ่พุทธธรรมเพื่อความสุขของผู้อื่นและเพื่อประโยชน์ของสังคมคือบ่อกเกิดที่ยอดเยี่ยมของการฟื้นฟูชีวิตและพลังเพื่อการดำเนินชีวิตที่กระฉับกระเฉงในทางกลับกันหากหยุดปฏิบัติเพื่อผู้อื่นโดยคิดว่าความพยายามดังกล่าวเป็นเรื่องที่น่ารำคาญแล้วเก็บตัวอยู่แต่ในเปลือกของประโยชน์ของตนและความเป็นปัจเจกนิยมที่ไม่ใส่ใจสิ่งใดเช่นนี้แล้วเราจะพบว่าร่างกายกับจิตใจจะเริ่มเฉื่อยชาและมักส่งผลให้ป่วยง่ายขึ้นการเคลื่อนไหวเป็นลักษณะที่เด่นชัดของสัตว์ซึ่งรวมถึงมนุษย์ด้วยเราต้องขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวถ้าไม่กระตือรือร้นก็ไม่ต่างจากวัตถุเช่นก้อนหินหรือท่อนไม้ถ้าสิ่งมีชีวิตที่มีพร้อมพลังในการเคลื่อนไหวหยุดเคลื่อนไหวพวกเขาจะเริ่มทรุดโทรมเช่นเดียวกับน้ำในแม่น้ำถ้าหยุดไหลน้ำจะเริ่มขุ่นและเน่าในโลกของธรรมอัศจรรย์ก็เช่นกันผู้ที่หยุดปฏิบัติศรัทธาเพราะคิดว่าการทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นเป็นเรื่องน่าเบื่อหรือผู้ที่ยอมให้น้ำใสแห่งความศรัทธาขุ่นมัวอันเป็นเหตุให้จิตใจเฉื่อยชาอีกในหนึ่งท่านกำลังทุ่มเทความพยายามที่สูงส่งทั้งเช้าค่ำเพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่ผู้อื่นด้วยการเผยแผ่คำสอนพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดชุนินส่งเสริมกำลังใจเพื่อนสมาชิกและต่อสู้เพื่อความพัฒนาก้าวหน้าของชุมชนบางครั้งท่านอาจคิดว่าจะไม่ดีหรือถ้าคืนนี้ฉันจะอยู่บ้านพักผ่อนและดูโทรทัศน์ทว่าการลงมือทำด้วยความปิติยินดีเพื่อความสุขของผู้อื่นและเพื่อนสมาชิกหมายความว่าท่านกำลังดำเนินชีวิตที่เติมเต็มและคุ้มค่ายิ่งขึ้นกว่าเดิมนับไม่ถ้วนกล่าวกันว่าปัจจุบันพวกเราดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมที่ตึงเครียดสิ่งแวดล้อมก็เต็มไปด้วยสาเหตุของความเครียดต่างๆนานาในสถานการณ์เช่นนี้อาจอธิบายได้ว่าความเครียดเป็นเสมือนการโจมตีจิตใจของเราจากภายนอกเราต้องสู้กลับถ้ายังอยู่เฉยความกดดันจะรุมเร้าและทำลายร่างกายและจิตใจวิธีรับมือความเครียดที่ได้ผลอย่างหนึ่งก็คือเผชิญหน้ากับความเครียดโดยการเดินหน้าลงมือทำกล่าวคือการกระทำที่มีความศรัทธาต่อโงหนซนเป็นพื้นฐานคือการกระทำเพื่อการฟื้นฟูชีวิตและทำให้ตัวเราเองมีพลังขึ้นมาใหม่สอดคล้องกับกฎแห่งชีวิตอย่างสมบูรณ์ข้าพเจ้าพูดถึงความสำคัญของการเดินไปแล้วหลายครั้งกล่าวได้ว่าวิธีที่ดีที่จะทำให้ได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอคือการเดินวันละ 19,000 บางคนกล่าวว่าความชราจะมาเยือนเมื่อขาเริ่มหยุดเดินทุกก้าวที่เราเดินเพื่อกิจกรรมของสมาคมโซคามีประโยชน์มหาศาลต่อการคงความแข็งแรงไว้และเสริมสร้างสุขภาพที่ดีพระนิชิเรนไดชุนินเขียนว่าหากจุดไฟให้แก่ผู้อื่นหนทางของตนก็จะสว่างไสวไปด้วยธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่ม 2 หน้า 1060 การอุทิศตนเพื่อประโยชน์สุขของผู้อื่นโดยแสงแห่งความหวังแก่ผู้คนรอบข้างก็ทำให้ชีวิตของเราเองสว่างไสวไปด้วยความหวังอันสดใสและส่องประกายด้วยบุญวาสนาและบุญกุศล 4. รับประทานอย่างชาญฉลาดการรับประทานอาหารมากเกินไปทำให้น้ำหนักขึ้นพระมหาทานมาจารย์เทียนไถของจีนได้รวบรวมเรื่องการกินดื่มที่ไม่เหมาะสมว่าเป็นสาเหตุของความเจ็บป่วยอ้างอิงธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่ม 1 หน้า 631เราจะแก้ไขนิสัยการรับประทานที่ไม่พอดีได้อย่างไรเราจะควบคุมความอยากรับประทานที่มากเกินความจำเป็นอย่างได้ผลอย่างไรนี่คือประเด็นที่เราต้องใช้ปัญญาและจิตสำนึกสมาชิกแผนกแพทย์และกลุ่มพยาบาลมีความกังวลเป็นพิเศษเกี่ยวกับการรับประทานอาหารมื้อค่ำที่ดึกจนเกินไปเพราะสมาชิกบางคนมักจะรับประทานอาหารหลังจากเข้าร่วมกิจกรรมของสมาคมในตอนค่ำเรียบร้อยแล้วทางการแพทย์กล่าวว่า3 ชั่วโมงก่อนเข้านอนเราจะต้องหยุดรับประทานแต่
แต่ถ้ารู้สึกหิวมากจนทนไม่ไหวเช่นนั้นแล้วการรับประทานผักหรืออาหารที่ให้พลังงานต่ำก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดพวกท่านล้วนมีความสำคัญอย่างยิ่งทั้งต่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลและครอบครัวท่านต้องไม่ปล่อยให้ตัวเองเสี่ยงต่อการมีน้ำหนักตัวมากเกินไปโรคเบาหวานหรือการเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายการรับประทานอย่างชาญฉลาดจะช่วยให้ท่านมีชีวิตที่พึงพอใจและมีความสุขขอให้รับผิดชอบต่อการดูแลสุขภาพของตนเองข้าพเจ้าหวังว่าท่านจะมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีเลิศและมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมซึ่งประดับประดาชีวิตที่สูงส่งนี้ด้วยชัยชนะและความสุขขณะที่มุ่งหน้าต่อไปด้วยความศรัทธาที่มีชีวิตชีวาและมิตรภาพที่เปี่ยมด้วยความปิติยินดีจากคำปราศัยสำหรับการประชุมร่วมกันของตัวแทนจากจังหวัดคุมาโมโตะและจังหวัดโออิตะณจังหวัดคุมาโมโตะเมื่อวันที่ 28 กันยายน คริสตศักราช 1990